ริ่มต้นประเด็นข่าวในช่วงนี้กันที่เรื่องของการจัดสวนฝีมือระดับโลกของคนไทยนะคะกำลังพูดถึงสวนนงนุชพัทยารอบนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมจัดสวนดอกไม้ในเทศกาลดอกไม้ระดับโลกของประเทศอังกฤษงานเชลซีฟลาเวอร์โชว์2015นะคะปีนี้สวนไทยจัดในแนวคิดพระพุทธศาสนากับคนไทยซึ่งขณะนี้สวนไทยก็เป็นสวนแรกที่จัดเสร็จสมบูรณ์ค่ะนี่แหละค่ะสวยงามตระการตามากจริงๆคือนักจัดสวนต่างชาติสื่อมวลชนที่นั่นเนี่ยสนใจสวนของไทยมากเพราะว่าประเทศไทยเคยคว้ารางวัลเหรียญทองมา5สมัยติดต่อกันแล้วนะคะในปีนี้สวนนงนุชพัทยาจัดสวนภายใต้แนวคิดพระพุทธศาสนากับคนไทยใช้ดอกกล้วยไม้ผสมผสานกับประติมากรรมและสถาปัตยกรรมไทยอย่างลงตัวค่ะในปีนี้อัญเชิญพระพุทธชินราชจำลองมาตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ท่ามกลางดอกกล้วยไม้ด้วยการจัดสวนก็แบ่งพื้นที่เป็น4ด้านนี่คือด้านหน้าจัดเป็นโต๊ะหมู่บูชาพร้อมเครื่องสักการะมีใบเสมาแสดงเครื่องหมายว่าเป็นเขตวัดแล้วก็มียักษ์รูปงาม2ตนยืนเฝ้าหน้าประตูนะคะด้านหลังจำลองเจดีย์4ภาคของไทยทั้งเหนืออีสานกลางใต้เลยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทุกวัดในประเทศไทยด้านซ้ายจำลองพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพร้อมด้วยสิงคู่สีขาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดงดงามตามแบบไทยโบราณนะคะด้านขวาจัดสวนด้วยการจำลองหอระฆังทำมาจากพัดยศและสามเณรซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเห็นได้ทุกวัดในทุกๆด้านเลยค่ะมีทั้งพญานาคมีทั้งหงส์อยู่รายล้อมสวนไทยเนื่องจากเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะประกอบกับสีสันดอกไม้ที่สวยงามงานจัดสวนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี่เป็นช้างด้วยนะคะภาพรวมของงานนี้นะคะสำหรับงานเทศกาลดอกไม้ของอังกฤษก็ปรากฏว่านักจัดสวนจากทั่วโลกมากันร้อยกว่าสวนค่ะส่วนใหญ่ก็จัดกันเกือบจะเสร็จแล้วเหลือเพียงการเก็บรายละเอียดนะคะทั้งหมดต้องเป็นไปตามเกณฑ์การให้คะแนนในสัตว์ก็จะมีพืชพันธุ์ไม้ที่นำมาใช้นะต้องสวยงามโดดเด่นโดยรวมแล้วก็ความยากง่ายความพยายามในการจัดสวนด้วยนะคะสำหรับพิธีเปิดงานเชลซีฟลาเวอร์โชว์เปิดอย่างเป็นทางการวันนี้ล่ะค่ะตามเวลาท้องถิ่นโดยสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักรพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์จะเสด็จมานะคะก่อนเปิดให้ประชาชนเข้าชมงานวันพรุ่งนี้จนถึง23พฤษภาคมแล้วก็ประกาศผลการจัดสวนวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ให้กำลังใจสวนของคนไทยไม่น่าพลาดดูจากความอลังการงานสร้างที่ทางเจ้าหน้าที่สวนนงนุชพัทยาเนรมิตออกมาอย่างนี้ค่ะครับ